การย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านของยายพรหญิงวัยเฉียด50กับม่อนแก้วลูกสาวของแกวัยเพียง19เศษเพียง2 คนแม่ลูกสร้างความตื่นเต้นมีชีวิตชีวาแก่ผู้ชายในหมู่บ้านดอนนกทั้งแก่และไม่แก่เป็นอย่างยิ่งก็เพราะว่ายายพรหญิงวัย40กว่าเฉียด50กับม่อนแก้วลูกสาวนั้นยังสาวยังสวยสะพรั่งจนตอนแรกนึกว่าเป็นพี่น้องกันซะอีกด้วยยายพรแกดูไม่แก่เหมือนวัยเฉียด50เลยยายพรเป็นหญิงไม้ผัวตายแกบอกใครต่อใครอย่างนั้นและเข้ามาจับจองที่ทางทำกินอยู่ที่เนินควรเนินเขาถัดจากที่ชาวบ้านเขาก็เป็นที่ที่เขายังไม่ได้จับจองกันเพราะว่ามันติดควรลำบากเรื่องน้ำแต่ในเมื่อมาอยู่ทีหลังมันก็ต้องเอาไว้อยู่ดีแต่ว่าดูเหมือนแม่ลูกคู่นี้จะไม่ยีระต่อความลำบากที่จะต้องเผชิญ2 แม่ลูกได้ลงมือบุกเบิกถากถางป่าไปทีละน้อยทีละน้อยพอนานเข้าก็มีหนุ่มบ้างคนแก่บ้างทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาช่วยเป็นแรงปรัดกันมาช่วยลงแขกทำงานทุกคนต่างก็เต็มใจช่วยแต่ว่านั่นแหละก็ต้องรอให้พวกเขาว่างกันซะก่อนซึ่งหลายคนงานนี้ก็เต็มใจช่วยอยู่แล้วเพราะว่าต่างคนต่างหวังในตัวยายพรและก็ม่อนแก้วลูกสาวของแกนั่นเองเลยใครดีใครได้โว้ยเสียงใครคนหนึ่งกระซิบในวงข้าวตอนที่พักเที่ยงจากการลงแขกสร้างบ้านใหม่ให้กับยายพรเรียกเสียงหัวเราะเบาๆแล้วก็ฮือฮาจากหนุ่มโสดทั้งหลายโอ้นับว่าการมาของ2 แม่ลูกมันได้สร้างความสุขสร้างความกระชุ่มกระชวยให้กับบ้านป่าอันแห้งแล้งและจืดชืดจากเรื่องราวตื่นเต้นเสนานและตอนนี้มันก็ได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันบรรดาเมียทั้งหลายต่างก็เริ่มไม่ค่อยไว้ใจผัวและเริ่มไม่ค่อยชอบใจ2 แม่ลูกขึ้นมาเหมือนกันอย่างไม่มีเหตุผลลุงเด็ดดวงก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบแม่ไม้พรอย่างออกหน้าออกตาพร้อมๆกับไข่หมูกชายวัย30ปลายๆที่ชอบแม่ไม้พรแบบแสดงออกมาให้รู้เหมือนกันดังนั้น2 คนนี้จึงมีท่าทีว่าชักจะไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันอยู่ในทีแต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่หวังในตัวแม่ไม้พรหรือว่ายายพรหรือถ้าจะพูดกันแบบตรงๆก็คือหวังกันทั้งหมู่บ้านนั่นแหละส่วนม่อนแก้วนั้นก็เป็นพวกหนุ่มๆรุ่นเดียวกันกับเธอที่ชอบเธอถ้านับดูแล้วก็ไม่แพ้รุ่นใหญ่เลยทีเดียวอยู่มาได้แค่3 เดือนก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นเมื่อหมูหมากาไก่สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านต่างก็ทยอยหายกันไปทีละตัว2 ตัวที่ว่าแปลกก็คือหาซากไม่พบไม่เจอและเรื่องแบบนี้มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับหมู่บ้านดอนนกแห่งนี้มาก่อนเพราะว่าขโมยกระโจรไม่เคยมีมาเลยนับตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเรื่องสัตว์เลี้ยงหายยังไม่ทันที่จะจางก็กลับปรากฏเรื่องคนหายขึ้นมาอีกก็ลุงเด็ดดวงนั่นแหละที่ชอบอยู่กับยายพรและดูเหมือนยายพรก็จะชอบลุงเด็ดดวงอยู่เหมือนกันจู่ๆเย็นวันหนึ่งลุงเด็ดดวงที่ออกไปช่วยลงแขกถางป่าให้กับเพื่อนบ้านเสร็จงานตั้งแต่4-5 โมงเย็นแล้วแกก็ยังไม่เห็นกลับบ้านจนค่ำมืดดึกดื่นก็ยังไม่กลับพอรุ่งเช้าพวกลูกหลานก็เลยออกตามหากันจ้าละวันถามชาวบ้านบางคนเขาก็บอกว่าก็เห็นเดินไปทางที่จะไปบ้านของแม่ไม้พรบางคนก็ว่าเห็นเดินกลับบ้านตกลงก็ไม่รู้จะเชื่อใครไปถามม่อนแก้วถามยายพรก็บอกไม่รู้เรื่องเลยไม่เห็นพอเวลาผ่านไป3 วันก็ยังไม่เจอทีนี้พวกญาติก็มุ่งเป้าความสงสัยไปที่ไข่หมูกที่เป็นคู่แข่งออกหน้าออกตาในการแย่งแม่ไม้พรหรือว่ายายพรแต่ไข่หมูกก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ใจมีพยานเรียบร้อยให้รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน
ทำอะไรในวันที่ลุงเด็ดดวงหายไปเอาละสิทีนี้ก็ต้องหากันต่อไปลืมเรื่องสัตว์เลี้ยงเสียสนิทมีเรื่องแปลกๆขึ้นมาอีกเมื่อพวกหาปลาได้มาบอกว่าได้มองเห็นดวงไฟประหลาดลอยวนเวียนอยู่แถวชายป่าริมหนองซึ่งไม่ไกลจากบ้านของยายพรกับม่อนแก้วลูกสาวโตมอนกับเพื่อนเป็นคนเห็นพอไข่หมูกรู้เรื่องก็เลยแจ้งไปบอกยายพรเพื่อเอาหน้าบอกให้ระวังเพราะไม่รู้ว่าเป็นดวงไฟผีหรือว่าดวงไฟอะไรยายพรหัวเราะฮึแล้วก็พูดกับไข่หมูกว่าขอบใจนะพ่อไข่หมูกที่เป็นห่วงนี่ฉันก็ว่าเย็นนี้น่ะจะออกไปหากบหาเขียดซะหน่อยกับข้าวก็ไม่ค่อยจะมีแล้วพอเป็นข่าวอย่างนี้สงสัยคงไม่กล้าออกไปชายหนองแล้วล่ะไม่เป็นไรแม่พรเดี๋ยวผมหามาให้เองก็ได้นะคำนี้นะว่าแต่ว่าหามาให้แล้วคำนี้ผมขอกินข้าวกับข้าวฝีมือแม่พรกับม่อนแก้วสักมื้อได้ไหมล่ะได้ไหมจ๊ะได้สิพ่อไข่มุกคืนนี้มาเลยนะฉันจะรอทำกับข้าวแม่ไม้พรพูดยิ้มอย่างมีใจให้เล่นเอาไข่มุกหัวใจพองโตขึ้นมาทันทีด้วยความอิ่มเอมแล้วก็มีความหวังฝนเทลงมาจักไม่ขาดสายและดูทีท่าน่าจะพรำทั้งคืนแน่ๆเพราะว่าร่วงข้าวฤดูฝนเต็มตัวแล้วในขณะที่ไข่มุกกำลังเดินหิ้วพวงปลาและกบที่หามาได้เดินมาถึงเรือนของแม่ไม้พรพอดีบนเรือนนั้นมีไฟรีสลัวแม่พรไข่มุกร้องเรียกพอสักพักม่อนแก้วก็โผล่หน้าออกมาที่ชานเรือนอ้าวนะไข่มุกมาขึ้นเรือนก่อนแม่อยู่ในครัวกำลังลวกผักต้มทำน้ำพริกอยู่จ้าม่อนแก้วเชื้อเชิญไข่มุกก้าวขึ้นเรือนพร้อมกับยื่นพวงปลาให้ม่อนแก้วและตรงไปนั่งยังมุมของบ้านหลังนี้ไข่มุกกับชาวบ้านก็ช่วยกันทำให้แม่ไม้เมื่อต้นปีนี่เองบรรยากาศเงียบเชียบม่อนแก้วนั้นหายไปในครัวเลยแล้วก็เงียบไปที่นอกชานมีตะเกียงดวงน้อยที่ริบหรี่จนแทบจะมองอะไรไม่เห็นไข่มุกหนุ่มใหญ่วัยเฉียด40เมียหนีเขาคิดในใจว่าเดี๋ยวกินข้าวกินปลาเสร็จเขาจะทำไส้ตะเกียงให้ใหม่จะได้สว่างหน่อยส่วนฝนมันยังเทลงมาเรื่อยๆและสองแม่ลูกก็ยังเงียบฉี่สักพักก็มีเสียงแม่ไม้พรดังขึ้นรออีกนิดพ่อไข่มุกข้ากำลังย้ำกบให้อยู่แป๊บเดียวได้แม่พรตามสบายเลยข้ารอได้ไข่มุกตอบอย่างวางภูมิทั้งที่กำลังหิวมันเลยเวลากินปกติของเขาไปเป็นชั่วโมงแล้วแต่ว่าเพื่อแม่ไม้คนงามเขารอได้ไข่มุกคิดแล้วก็หยิบใบจากในถุงย่ามเก่าๆออกมามวนกับยาเส้นอย่างดีที่หลานซื้อมาฝากจากนครดูดยายังไม่ทันจะเสร็จแม่ไม้พรกับม่อนแก้วก็ยกถาดอาหารออกมาจากในครัวเล็กๆซึ่งมันอยู่ที่หลังบ้านสองคนแม่ลูกถือออกมาท่ามกลางความมืดที่มีเพียงแสงสลัวๆจากตะเกียงดวงเดียวอ้าวแม่พรในครัวไม่มีตะเกียงหรอกหรือแล้วมองเห็นกันได้อย่างไรนี่มีสิพ่อไข่มุกแต่ว่าเป็นเทียนขี้ผึ้งเล่มเล็กๆพ่อจะมองเห็นได้นะตะเกียงก็มีดวงเดียวนี่แหละก็ตรงที่พ่อไข่มุกนั่งนั่นแหละฉันน่ะทำใส่ตะเกียงมาค่อยจะเก่งมันไม่อมน้ำมันก็เลยทนใช้ดวงเก่าไปก่อนโถแม่มหาจำเริญเดี๋ยวกินข้าวเสร็จข้าจะทำให้เลยนะมันทำง่ายมากเตรียมเสร็จผ้าทำไส้ให้ข้าก็พอแม้เกรงใจจริงๆข้านำมารบกวนกินข้าวมื้อนี้นะไข่มุกกล่าวไม่เป็นไรพ่อไข่มุกเรามันคนกันเองฉันเองก็ไม่มีใครอยู่กับลูก2 คนก็เงาอยู่นี่นะถ้าได้พ่อไข่มุกมาช่วยเป็นธุระป่าปังเรื่องข้าวปลาอาหารเรื่องกินเรื่องอยู่พวกฉันน่ะก็คงจะหายใจหายคอโล่งขึ้นมาก
ไม้พรเปิดทางโล่งให้พลางวางถาดอาหารลงในขณะที่มือของม่อนแก้วก็วางเหยือกน้ำหรือเหยือกอะไรสักอย่างลงเช่นกันไข่มุกรู้สึกว่าอาหารนั้นมันมีกลิ่นแปลกๆคาวๆพิกลเขาเพ่งมองในแสงสลัวของตะเกียงก็ต้องสะดุ้งโยงเพราะว่ากบและปลาที่เพิ่งให้ม่อนแก้วไปนั้นบัดนี้พวกมันยังดิ้นกระเดวอยู่ในจานอยู่เลยสภาพโดนฉีกถึงแบบหยาบๆยังไม่ตายกบนั้นโดนหักขาจนกระโดดไม่ได้นอนทอดร่างตาปริบๆมีพวกผักต่างๆโผล่มาด้านบนยังมีปลาที่ยังไม่ตายก็มาในลักษณะเดียวกันและยังมีไส้ของอะไรสักอย่างกองมาในจานมีเลือดสดๆราดอยู่ด้านบนกลิ่นคาวครุ้งกินเลยพ่อไข่มุกกินเลยยำกบยำปลาแล้วก็ใส่ตันลาบเลือดอ้วกไข่มุกอ้วกออกมาอย่างสุดกลั้นเมื่อเกินที่จะอั้นไว้ได้กลิ่นข้าวในจานมันสุดทนจริงๆไข่มุกอาเจียนออกมาจนตัวโยนฝนเจ้ากรรมก็เทลงมาไม่หยุดเขาค่อยดีขึ้นและเหลือบมองไปที่แม่ไม้และลูกสาวเพื่อที่จะขอโทษแต่กลับต้องสะดุ้งตกใจหัวใจเหมือนจะหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเมื่อพบว่าตอนนี้แม่ไม้พรและก็ม่อนแก้วลูกสาวกลับอยู่ในสภาพที่น่าเกลียดน่ากลัวผมเผ้ากระเซาะกระเซิงเนื้อตัวสองแม่ลูกเหม็นสาบอย่างแรงเสื้อผ้าขาดเก่าใบหน้าของยายพรกลับเหี่ยวย่นเหมือนคนแก่อายุสัก100 ปีในขณะที่ม่อนแก้วก็กลับมีเขี้ยวเล็กๆยื่นยาวออกมาจากริมฝีปากโอ้นี่อะไรกันนี่แม่พรเป็นผีหรือช่วยด้วยไข่มุกเปล่งเสียงร้องออกมาอย่างยากเย็นเสียงแทบจะไม่ออกจากลำคอและขยับจะเพลลงจากบ้านแต่ว่ายังช้ากว่าม่อนแก้วที่คว้ามับเข้าที่ข้อเท้าของเขาไว้แน่นปล่อยข้าช่วยด้วยไข่มุกพยายามเปล่งเสียงออกมาแต่อะไรกันนั่นไม่มีเสียงออกจากปากของเขาเลยเหมือนกับว่าคอของเขาได้แห้งเป็นผุยผงไปซะแล้วเสียงยายพรหัวเราะอย่างถูกอกถูกใจจะรีบไปไหนพ่อไข่มุกอยู่กินข้าวกินกบกินปลากันก่อนฉันน่ะอุตส่าห์ทำเองกับมือใช่แล้วแม่ของฉันอุตส่าห์ทำนะไข่มุกจะรีบไปไหนกันอย่าพวกแกเป็นผีกันทั้งบ้านแกเป็นผีแน่ผีปอบแกเพิ่งรู้หรือไอ้ไข่มุกดีล่ะข้าจะกินไส้แกเหมือนที่กินไอเด็ดดวงผีกระสือนางพรพูดพลางแลบลิ้นออกมายาวเฟือยพร้อมกับกระโจนคว้าร่างของไข่มุกที่ได้สลบไปด้วยความตกใจสุดขีดผีปอบยายพรรู้ว่าผีแม่ไม้ยายพรได้ขึ้นคล่อมร่างของไข่มุกและก็ลงมือทำในสิ่งที่นางถนัดและนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ไข่มุกได้เห็นโลกใบนี้และก็เช่นเคยการหายไปของไข่มุกที่ได้หายไปทั้งคืนจนพ่อแม่ที่ชราและน้องๆก็ต้องออกตามหาแต่ก็ไม่มีวี่แววอะไรมาได้เบาะแสเอาเมื่อทิศจันทร์คนท้ายบ้านได้บอกว่าเขาเห็นไข่มุกออกหาปลาแล้วก็บอกว่าจะเอาไปให้แม่ไม้แล้วก็คุยว่าจะไปกินข้าวบ้านแม่ไม้พรด้วยเท่านั้นแหละทุกคนที่เป็นพี่น้องของไข่มุกก็เลยเฮโลกันไปที่บ้านของยายพรกับม่อนแก้วในตอนเย็นของวันนั้นสองคนนั่นกำลังไดหญ้าอยู่ในนาในตอนที่ไปถึงแม่พรพวกเรามาถามข่าวไข่มุกนะมันหายไปคืนกับวันแล้วนะมีคนบอกว่ามันแวะมาที่นี่ข้าก็เลยมาถามกับเองนี่แหละพ่อของไข่มุกถามสวัสดีจ้าทุกคนไข่มุกเป็นอะไรหรือก็เมื่อวานเย็นเขายังแวะเอาปลามาให้ฉันอยู่เลยนะ
ฉันน่ะยังชวนให้กินข้าวด้วยกันแต่ว่าเขาบอกว่าต้องรีบกลับเห็นว่านัดเพื่อนไว้อยู่ที่หมู่บ้านหัวดงโน้นแน่แล้วก็กลับไปเลยจ้าฝนก็กำลังจะตกเขาคงรีบนะอ้าวแล้วยังไงเขายังไม่มาเลยจ้ายายพรถามซื่อๆยังไม่มาทุกคนตอบแล้วก็พากันกลับอย่างไม่ติดใจอะไรก็เห็นกันอยู่ว่าสองแม่ลูกทำงานงกๆอยู่ในนาจะเอาเวลาที่ไหนไปซ่อนคนหรือว่าถ้าโกหกจะโกหกไปเพื่ออะไรสรุปก็คือผ่านไปเป็นครึ่งเดือนก็เหลวไปถามแถวหมู่บ้านหัวตรงบางคนก็บอกว่าเห็นบางคนก็ไม่เห็นก็ต้องกลับมาบนบานศาลกล่าวกันตามเรื่องตามราวตามวิถีชนบทและการหายไปของสองคนเริ่มจะเป็นที่ผิดสังเกตของหมู่บ้านอีกทั้งพอว่างเว้นจากคนหายก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงหายขึ้นมาอีกคราวนี้ทุกคนเริ่มจะหวาดระแวงกันแล้วแต่ก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นที่น่าสงสัยบางคนก็ว่าอาจจะเป็นผีกระสือที่เห็นดวงไฟในยามค่ำคืนได้ชักนำคนทั้งสองที่หายไปคือเด็ดดวงกับไข่หมูกให้หลงเข้าไปบนภูเขาท้ายบ้านรายสุดท้ายก่อนที่เรื่องจะแดงก็คือมนชัยเป็นเด็กในโรงลิเกที่ได้ลาคณะมาช่วยพ่อแม่ทำนาเป็นคราวๆไปมนชัยเด็กหนุ่มวัย20เขากลับมาเจอกับม่อนแก้วที่ตลาดกลางหมู่บ้านก็ถึงกับตกตะลึงตกหลุมรักเธอทันทีแค่ไม่กี่วันมนชัยก็ไปนั่งเป็นแขกประจำที่ใต้ถุนบ้านของยายพรโดยหารู้ไม่ว่าได้ตกกระสู่กับดักของปอบแม่ลูกซะแล้วพี่มนชัยถ้าพี่ว่างๆนะพี่หาจับปลาจับกบมาให้น้องบ้างสิพักนี้นะอาหารมันฝืดเคืองเหลือเกินม่อนแก้วพูดเธอพูดเข้ารอยเดิมเหมือนที่ปอบพรแม่ของเธอเคยลวงไข่หมูกและเด็ดดวงอ๋อได้สิม่อนแก้วเดี๋ยวเย็นนี้พี่จะลองออกไปหาดูนะเพื่อจะได้บ้างมนชัยรับปากเสียงหนักแน่นใจรับปากว่าจะออกหาปลาให้ม่อนแก้วเขาก็ไปชวนแก้วเพื่อนในหมู่บ้านให้มาเป็นเพื่อนด้วยเพราะว่ามนชัยหาปลาหากบไม่เก่งดังนั้นเมื่อตกค่ำพอนำเอาปลาเอากบแวะไปที่บ้านของม่อนแก้วจึงทำให้สองปอบไม่สุขอารมณ์เป็นอย่างยิ่งที่มีคนเข้ามาขัดขวางแผนการก็คือแก้วแต่ว่าความอยากกินตับไตไส้พุงของมนุษย์ทำให้พวกนางต้องตัดใจเชิญให้สองคนนั่นอยู่กินมื้อเย็นที่นั่นอยู่กินข้าวก่อนนะพี่มนชัยแล้วก็พี่แก้วเดี๋ยวน้องกับแม่นะจะทำแกงอ่อมกบให้กินพวกพี่นั่งรอกันสักพักนะที่นอกชานเรือนม่อนแก้วบอกได้ตามสบายเลยม่อนแก้วพี่จะนั่งเล่นมาร์คฮอสกับไอ้แก้วก่อนนะพวกเรานะมีตารางมาร์คฮอสมาด้วยมันพับอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวหาก้อนหินเล็กๆแถวนี้ทำเป็นตัวฮอสม่อนชัยบอกยิ้มม่อนแก้วยิ้มให้แล้วก็เดินหายเข้าไปในครัวที่ได้ยินเสียงยายพรกำลังโขลกน้ำพริกเสียงดังโป๊กๆอยู่ความมืดได้โรยตัวลงมาอย่างรวดเร็วมาร์คฮอสถูกเล่นไปเป็น10 กระดานแล้วแต่ว่าสองแม่ลูกก็ยังง่วนอยู่ในครัวจนแก้วเพื่อนของมนชัยออกปากว่าหิวมนชัยจึงได้เดินเข้าไปหาม่อนแก้วที่ในครัวในท่ามกลางแสงสลัวจากตะเกียงดวงน้อยๆและสิ่งที่หนุ่มน้อยเห็นก็คือทำเอาเขาแทบช็อกเมื่อสองแม่ลูกนั้นกำลังนั่งยองล้วงควักไก่สดๆอยู่ที่พื้นและที่พื้นนั่นก็ยังมีขนมีปีกของสัตว์สองคนนั่งกินไก่สดเลือดย้อยเปรอะมุมปากแล้วก็หันขวับมาเมื่อเห็นมนชัยเดินเข้าไปเฮ้ยนี่อะไรนี่มนชัยร้องลั่นโยนแก้วที่นั่งอยู่ทหารวิ่งเข้ามาดูสิ่งที่สองคนเห็นเหมือนกันก็คือยายพรกับม่อนแก้วกำลังเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายของตัวเองทั้งสองกลายเป็นหญิงชราร่างกายเหี่ยวๆทั้งคู่ในตาแดงก่ำม่อนแก้วหัวเราะเสียงเย็นและเยือก
ต่างพูดว่ามามาให้ข้ากินซะเถอะเจ้าหนุ่มน้อยทั้งสอง นี่แกเป็นปอบนี่ม่อนแก้วยายพร ยายพรหัวเราะบ้าง และวูบเดียวก็ตะลันไปดักอยู่ด้านหลัง ก็เท่ากับว่าตอนนี้ ทั้งสองคนโดนปอบดักทั้งหน้าทั้งหลัง และเท้าที่ไวกว่าความคิดของมนชัยก็ได้ทีผานเข้าที่ปอบยายพรเต็มแรงโอ้ยนี่แกทีบข้าหรือตายซะเถอะแต่สองคนไม่รอให้ปอบได้ทำร้าย เมื่อสองคนนั้นได้กระโจนพรวดวิ่งลงบันไดก้าวตามกันไปติดในขณะที่ม่อนแก้วได้คว้าข้อเท้าของแก้วแต่ว่าก็พลาดปอบทั้งสองตัวได้กลายร่างเป็นลูกไฟและลอยละลิ้วตามไปทันทีเรียกว่าฉิวเฉียดที่ทั้งคู่จะโดนตะครุบก็หลายครั้งแก้วกับมนชัยวิ่งสุดฝีตีนดวงไฟผีปอบก็ลอยตามหลังจนเมื่อเข้าเขตแถวที่มีคนอยู่กันเยอะเขตชุมชนผีสองตัวถึงได้หยุดตามแล้วก็หายไปแต่กว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรจากมนชัยและแก้วพวกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก็ต้องซักถามกันนานในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจรวมตัวกันได้ราว20-30 คนทีนี้ทั้งไฟฉายทั้งคบไฟก็สว่างไสวพากันมุ่งตรงไปที่บ้านของปอบอีกครั้งโดยมีมนชัยเป็นคนนำแต่ว่าแก้วนั้นไม่กล้ามาอีกแล้วและตอนนี้เขากำลังจับไข้และเมื่อทุกคนมาถึงทุกคนก็แทบจะอ้วกและก็ต้องตกตะลึงกับเศษซากสัตว์ทั้งเก่าและใหม่และเมื่อลงไปหลังครัวข้างหลังบ้านทุกคนก็ต้องผวาและใจหายเมื่อได้เจอซากกะโหลกและก็โครงร่างของมนุษย์2 คนซึ่งเมื่อดูลักษณะเศษเสื้อผ้าที่ยังเหลืออยู่พวกญาติสนิทต่างก็ยืนยันว่า2 ซากที่เห็นนั่นก็คือเป็นซากร่างของเด็กดวงกับไข่มุกที่หายไปนั่นเองชาวบ้านได้ออกตามล่าหาปอบแต่ทว่าพวกมันหนีหายไปแล้วอย่างนกรู้ดังนั้นชาวบ้านจึงเผาบ้านของพวกมันไม่ให้ได้กลับเข้ามาอีกและจนเมื่อเวลาได้ค่อยๆผ่านไปและก็ผ่านไปความสงบก็ได้กลับคืนมาสู่บ้านดอนนกอีกครั้งไม่มีใครรู้ว่าพวกผีปอบจำแรง2 ตนได้ไปอาศัยอยู่ที่ไหนและมนชัยก็ได้กลับไปเล่นลิเกอีกครั้งคราวนี้เขาได้พบรักกับมอนคำสาวชาวบ้านที่ชอบมาดูลิเกคนทั้งคู่รักกันมากโดยมนชัยหารู้ไม่ว่าสาวมอนคำนั้นก็คือม่อนแก้วปอบสาวที่ได้แฝงกายมันจะตามมนชัยมาตลอดแล้วก็ได้ตกหลุมรักมนชัยตั้งแต่แรกพบโชคชะตาของมนชัยจะเป็นอย่างไรเมื่อสุดท้ายเขาก็หนีม่อนแก้วหรือมอนคำในปัจจุบันไม่พ้นก็ต้องแล้วแต่บุญและกรรมของเขาเท่านั้นที่จะช่วยเขาได้ถ้าบุญของเขายังมีเขาก็จะต้องหูตาสว่างและหลุดจากอำนาจปอบสวาทมาได้อย่างแน่นอนจบภาคแรก